ครับอยู่กับช่อง YouTube ของมังมีคาแรคเตอร์นะครับ วันนี้พาพี่ใหญ่ B1 มาเคลิ่งครับงานเคลิ่งเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ งานเริ่มชุกนะช่วงนี้อยู่กับ PC 200 รุ่น 7 นะครับ งานตีป่าแบบนี้ก็ชิวๆครับ ไม่ใช่ต้นใหญ่อะไรดังฟังชัดครับอบสูบขมิ้นของพี่เขาก็เตรียมจะปลูกอ้อยทางแปลงนี้เสร็จอายุรถนี่ก็10 ปีแล้วนะครับยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่เลยใช้คำนี้ ถือว่ายังสมบูรณ์ใช้ไปยาวๆอีกหลายปี
ช่วงนี้ก็อยู่กับเจ้า B1 บ่อยหน่อยฮะไม่ได้ไปถ่ายเจ้า B2 เลยก็น้ำยังเต็มบึงอยู่เลยครับเดี๋ยวสักพักนะน่าจะได้ไปน่าจะได้เริ่มทำงานกันยาวๆแล้วคันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบยังไงก็ฝากไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ